สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เกรซพาแม่ของเกรซมาคุยภาษาไทยกันนะคะเราจะคุยเกี่ยวกับหลายๆเรื่องนะคะแนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมคะสวัสดีค่ะชื่ออารีค่ะหรือชื่อเต็มคืออารีรัตน์ อารีเฉยๆก็ดีแล้วค่ะเรียกง่ายๆเป็นแม่ของเกรซค่ะโอเคค่ะเริ่มคำถามแรกเลยแล้วกันอยากจะรู้เกี่ยวกับประเทศไทยในอดีตสำหรับมาม่าเป็นยังไงแล้วก็แบบมันแตกต่างกันขนาดไหนเมื่อก่อนกับสมัยนี้ประเทศไทยในอดีตโอเคเราพูดถึงพื้นที่นี้ก็แล้วกันตรงนี้เป็นภูเขาใช่ไหมคะตอนนี้เราอยู่ที่น่านเนาะเราอยู่ที่จังหวัดน่านใช่ส่วนมากพื้นที่น่านจะเป็นภูเขามากกว่าในอดีตภูเขานี้ไม่มีความเจริญในแง่ของการสัญจรไปมาในแง่ของการใช้ชีวิตบนภูเขาจะไม่สะดวกสบายเหมือนวันนี้ความเจริญยังมาไม่ถึงพื้นที่สูงค่ะมีคนอยู่มีคนอาศัยอยู่ค่ะเป็นเรียกว่าในสมัยก่อนเราเรียกว่าชาวเขาแต่ในภาษาที่ดีกว่าคือคนพื้นที่ราบสูงยาวหน่อยค่ะคนพื้นที่ราบสูงก็คือชาวเขาคนที่อยู่บนภูเขาคนเผ่าค่ะเช่นเผ่ามงเผ่าเย้าเผ่าละงอเผ่ามีหลายเผ่าค่ะในพื้นที่ราบสูงแต่ละเผ่ารัฐบาลไทยก็จะจัดพื้นที่ไว้สำหรับคนแต่ละเผ่าว่าโอเคเผ่านี้อยู่ในพื้นที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ปัจจุบันเป็นที่เจริญหมดแล้วค่ะแล้วก็เป็นที่ปรารถนาของคนพื้นที่พื้นที่ราบคือพื้นที่แบบไม่ใช่บนภูเขาดังนั้นคนก็จะอยากขึ้นมาเพราะว่าวิวดีสวยแล้วก็มีพืชผลทางการเกษตรที่สดใหม่แล้วก็ได้มีส่วนสัมพันธ์กับคนภูเขาคนที่ทำมาหากินอยู่บนภูเขาซึ่งปัจจุบันก็ถือเป็นคนไทยหมดแล้วค่ะใช่เพราะมันหลายรุ่นแล้วก็รัฐบาลก็ออกบัตรประชาชนให้ก็จะเหลืออยู่แต่เพียงคนชายขอบบอร์เดอร์ชายแดนที่อาจจะยังมีปัญหาบ้างก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเยอะใน50 ปีสมัยก่อนไม่ค่อยมีการกับพัฒนามากเหมือนสมัยนี้บางคนอาจจะยังไม่มีบัตรประชาชนแต่ตอนนี้ก็มีกันหมดแล้วการศึกษาด้วยเกี่ยวกับการศึกษาด้วยการศึกษาเข้าถึงเดี๋ยวนี้คนพื้นที่สูงพื้นที่ราบสูงเข้าไปเรียนในเมืองจบสูงเป็นคุณหมอเป็นวิศวกรเป็นคนจบมาจากต่างประเทศแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตในพื้นที่ของตัวเองแล้วถ้าพูดถึงภาคกลางล่ะก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าประเทศไทยแบ่งออกเป็น4ภาคเหนือก็คือแบบเชียงใหม่ลำพูนลำปางแบบนี้แล้วก็ภาคกลางซึ่งมีกรุงเทพแบงคอกเป็นภาคกลางภาคใต้ก็จะมีแบบภูเก็ตแล้วก็เกาะต่างๆแล้วก็มีภาคอีสานใช่ไหมแบ่งออกเป็น4ภาคอยากจะพูดถึงภาคกลางมาม่าเกิดที่นครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ใช่ค่ะนี่ถือว่าเป็นภาคกลางใช่ไหมนครสวรรค์จะถือว่าเป็นล่างสุดของภาคเหนือหรือเป็นสูงสุดหรือเหนือสุดของภาคกลางโอเคแต่ชีวิตความเป็นอยู่ภาษาและทุกสิ่งของความเป็นนครสวรรค์เป็นกลางค่ะอาหารการกินภาษาวัฒนธรรมหลายอย่างเป็นกลางหมดจะไม่ใช่เหนือเพราะฉะนั้นอยากจะถามเกี่ยวกับภาคกลางมาเข้ามาภาคกลางในช่วงอายุเท่าไหร่นะคะ12ค่ะช่วงประมาณ12ถึง18ค่ะอยากจะรู้ว่ากรุงเทพเป็นยังไง50 ปีก่อนเพราะว่าคิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่หลายคนอยากรู้
ราะว่ากรุงเทพเป็นเมืองหลวงเมืองใหญ่เมืองสำคัญ ค่ะ ที่ทุกคนรู้จัก ค่ะ ตอนที่เข้ากรุงเทพใหม่ๆตอนนั้นรถน้อย อยู่แถวสีลมค่ะ แล้วยังถีบจักรยานที่ถนนสีลมได้ เคยถีบจักรยานที่ถนนสีลมตรงแยกสาราแดง แล้วก็เข้าไปถึงบางรักซึ่งติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาถีบจักรยานไปได้ค่ะ เป็นพื้นที่ต่างๆของกรุงเทพเนาะ ของกรุงเทพ ซึ่งตอนนี้ตรงนั้นมันเจริญหมดแล้ว เดี๋ยวนี้ มี ไปได้เลย แล้วก็มีรถ ใช่ แถวๆนั้นรถติดมากต ร อน ถ นี้ ติดมาก ถือเป็นใจกลางของกรุงเทพใช่ แล้วความแตกต่างในแง่ของความเจริญในแง่ของพื้นที่ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการคมนาคมก็คือเรื่องรถเรื่องถนนสายต่างๆที่รถติดมากขึ้น แล้วก็ในแง่ของประชากรคือคนก็จะแตกต่าง คนที่จะเข้ามาอยู่ในปัจจุบันในกรุงเทพไม่ใช่คนกรุงเทพแต่ส่วนมากจะเป็นคนจาก ต่างจังหวัด แล้วก็เข้ามาอาศัยอยู่กลายเป็นเขาเรียกว่าประชากรแฝงหมายความว่าไม่ใช่คนกรุงเทพ ก็คือไม่ได้เกิดที่กรุงเทพไม่ได้มีสำเนาทะเบียนบ้าน อยู่ที่กรุงเทพใช่ ใช่ไหม เข้ามาจากพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานส่วนมากภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้เข้ามาหางานทำแล้วมาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพพอถึงเวลาจังหวะนึงของเทศกาลหรืออะไรสำคัญเขาก็ย้ายกลับหรือเกี่ยวข้องกับฤดูฝนเป็นฤดูทำนาเขาก็จะอยู่ทำนาที่เมืองของเขาแต่พอถึงหมดฤดูทำนาไม่มีงานทำเขาก็ขนกันย้ายกันเข้ามากรุงเทพเพื่อหางานทำแล้วว่าสมัยก่อนไม่ใช่แบบนี้หรอ สมัยก่อนก็น้อยกว่า 50 ปีที่แล้ว น้อยกว่านี้ค่ะ